ทัศนศึกษาโรงงานยาครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานที่ชื่อว่าทีแมนนี่เจ้าของโรงงานนี่เป็นรุ่นพี่ผมเองหรอชื่อกิจปะถูกต้องครับทีแมนดาวถูกต้องครับพี่พลไม่ต้องพี่เดี๋ยวผมจัดการชื่อพี่อะไรครับครับชื่อประพลนะครับเภสัชกรประพลชื่อเล่นชื่อพลพูดถึงทีแมนก่อนผลิตยาอะไรบ้างครับปกติโอ้ยาหลากหลายครับมีตั้ง300-400 ทะเบียนตั้งแต่ยาเม็ดยาแคปซูลยาผงแห้งยาไดไซรัปแล้วก็ยาน้ำยาครีมยาเจลเยอะไปหมดที่นี่ไม่ได้ผลิตจะมียาใจคนจนไม่ผลิตอันนั้นของ GMM ไม่ผลิตยาย่าหญิงมีไหมฮะไม่มียาย่าหญิงไม่มีครับไม่มีเนาะโอเคทีแมนผลิตแต่ยาสมุนไพรไหมครับปกติที่ทีแมนที่ตรงพระราม2ตรงนั้นคือยาแผนปัจจุบันแต่ที่นี่ที่วันนี้เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่เป็นในเครือของทีแมนเหมือนกันแต่ทำเฮลท์แคร์ก็จะเป็นพวกยาแผนโบราณเครื่องสำอางอาหารเสริมขอโทษนะห้องตอนนี้สีพาสเทลมากเราอยู่ที่โซนไหนครับตรงนี้จริงๆก็เป็นโซนการผลิตของอาคารสมุนไพรทุกชั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกันอย่างนี้หมดจะเห็นว่าสีพาสเทลเนี่ยจริงๆทำมาเพื่อเป็นวิชวลไซน์ให้พนักงานเขาดูว่าเนี่ยมันคือโซนอะไรจะได้ไม่หลงเพราะว่าไปแต่ละชั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้หมดอย่างสีเหลืองครับพี่เยลโล่ครับเห็นไหมMIM นี่เรียนโทมาด้วยกันสถาบันนี้สอนอะไรมากกว่าวิชาการจริงๆถ้าเป็นโซนสีเหลืองนี่มันคือโซนอะไรเหรอครับอันนี้เป็นโซนที่ต้มสกัดสมุนไพรสกัดสมุนไพรสีชมพูฮะสีชมพูเนี่ยห้องบรรจุแล้วก็ห้องผสมแล้วตอนนี้เจอคนนึงครับสวัสดีครับผมอู๋ครับเป็นผู้จัดการโรงงานที่นี่ครับเราเข้าห้องไหนก่อนครับพี่อู๋เราจะเชิญห้องแรกครับห้องนี้จะเป็นห้องคัดทำความสะอาดสมุนไพรครับสมุนไพรที่เรารับเข้ามาเบื้องต้นเนี่ยครับเราจะเอามาคัดทำความสะอาดวันนี้เรามีตัวสมอพิเภกครับจะเป็นตัววัตถุดิบที่อยู่ในสูตรของเรานะครับอันนี้กำลังคัดแยกอยู่ชื่อว่าอะไรนะครับสมอพิเภกครับสมอพิเภกภาษาไทยใช่ไหมอยู่ในกลุ่มของสมุนไพรอัยราของเราในน้ำแก้ไอสมุนไพรอัยราเรามี7ชนิดอันนี้คือ1ในนั้นหลักๆก็คือขับเสมหะชุ่มคอเราจะคัดส่วนที่ลูกเสียลูกมีตำหนิออกครับเราจะใช้ลูกที่สมบูรณ์และแห้งเท่านั้นอันนี้คือสมุนไพรที่ปลูกที่ไทยเลยใช่ครับจริงๆก่อนที่จะมาถึงในโรงคัดแยกตรงนี้จริงๆเราเหมือนแบบจะต้องมีนอกอาคารที่เรารับตัวสมุนไพรเรามีการรับสมุนไพรมา2ประเภทเนาะสมุนไพรแบบสดกับแบบแห้งนะครับซึ่งแบบสดเนี่ยจริงๆเรามีปลูกเองนะครับแล้วปลูกแบบออร์แกนิกด้วยควบคุมคุณภาพในเรื่องของการใช้พวกไม่มีเรื่องสารฆ่าแมลงโลหะหนักอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับเราก็เหมือนแบบมาทำสินค้าให้มีคุณภาพซึ่งก่อนที่จะเอาขึ้นมาข้างบนเนี่ยครับเราก็จะมีการอบแห้งนะครับก่อนที่จะอบแห้งต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนล้างให้เรียบร้อยแล้วก็ไปตากแห้งกระบวนการตากแห้งเนี่ยเราจะใช้โพลาโดมมันก็จะเป็นเหมือนโรงตากแสงอาทิตย์นะครับแต่เสร็จแล้วมันก็จะมีระบบในการดูดความชื้นออกช่วยเร่งให้มันแบบว่าแห้งเร็วจริงๆเราตากอยู่ประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้กรรมวิธีที่กำลังคัดเลือกสมอพิเภกที่เราเห็นอย่างเงี้ยสมมติมาสัก100โลที่เขาเอาออกเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่ประมาณไม่เกิน 2% ครับอันนี้คือมาคัดเฟิร์มเป็นสเต็ปที่2เพื่อก่อนเอาไปใช้งานมีกระบวนการคัดแยกเราใช้หลัก THP เนาะ Thai Herbal Pharmacopoeia มันเหมือนเป็น textbook ของในการผลิตยาสมุนไพรอันนี้เป็นเหมือนมาตรฐานสำหรับทุกคนที่ทำเกี่ยวกับยาสมุนไพรใช่ครับครับก็เชิญนะครับเดี๋ยวห้องนี้เป็นห้องโหลดสมุนไพรนะครับเพื่อเตรียมไปสกัดห้องนี้ร้อนทำไมต้องร้อนขนาดนี้ครับพี่ความร้อนนะครับจะขึ้นมาจากหม้อต้มด้านล่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเครื่องสกัดด้านล่างไม่งั้นเราจะเทสมุนไพรลงไปห้องนี้มันจะได้รับความร้อนจากตัวเครื่องสกัดเดี๋ยวเริ่มสาธิตนะครับในการที่ว่าโหลดสมุนไพรลงไปเนาะในระหว่างเทเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวเครื่องเนี่ยครับมันจะดูดได้ทั้งหมดในเรื่องของไอ้ตัวฝุ่นที่มันฟุ้งกระจายขึ้นมากลิ่นสมุนไพรก็ดูดเข้าไปเข้าใจว่าไอ้นี่คือที่เทสมุนไพรถือว่าเป็นแขนกลหรือว่าอะไรแสดงว่าเจ้าเครื่องสี่เหลี่ยมๆตรงนู้นอาจจะเป็นตัวกรองอย่างนี้เหรอครับเป็นตัวปั๊มดูดพอมันดูดเข้าไปเนี่ยข้างในจะเอาไปกรองเก็บไว้ด้านในครับเพราะฉะนั้นตัวฝุ่นละอองต่างๆเนี่ยจะไม่ปล่อยออกสู่บรรยากาศจะลดการปนเปื้อนเข้าไปสู่ระบบอากาศของชั้นนี้ในปีที่ผ่านมาครับเราผลิตยาสมุนไพรได้กี่ลิตรครับประมาณ 300,000 ลิตรครับในปี65ส่วนปีนี้ที่เพิ่งผ่านมา6เดือนเนี่ยครับประมาณ 240,000 ลิตรอันนี้คือขายในประเทศประมาณเท่าไหร่ครับในแง่ของยอดขายที่เป็นภาพรวมของเซลล์เรเวนูของทั้งหมดอันนี้ประมาณสัก 10% แต่ว่าถ้าในต่างประเทศยังไม่ได้ขนาดนั้นส่วนมากเป็นยอดขายที่อยู่ในประเทศสมมติของเราผลิต 100% เนี่ยเราขายในประเทศกี่เปอร์เซ็นต์ครับประมาณสัก 90% 10% ส่งออก 10% ครับแต่แล้วแต่นะครับเวลาส่งออกไปแล้วแต่ผู้ค้าเขาอยากจะเอาสินค้าเราตัวไหนไปขายเพราะสินค้าเรามีอยู่ในแคตตาล็อกเนี่ยประมาณ 300-400 ไอเทมแล้วแต่ประเทศเลยเราก็ทำการตลาดล้อไปกับทางคนที่เป็นพาร์ทเนอร์เราครับอันนี้ก็จะเป็นท่อนำส่งนะครับจากตัวสมุนไพรที่เราโหลดลงมาจากชั้น3ลงมาชั้น2ซึ่งชั้นนี้ก็เป็นชั้นที่เป็นเครื่องสกัดสมุนไพรเข้มข้นซึ่งเราใช้เทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงที่ใช้ใน
ส่วนของตัวฟาร์มาซูติคอลเนี่ยแอพพลายใช้ในการสกัดให้มันมีประสิทธิภาพของตัวสมุนไพรเทียบเคียงกับยาแผนปัจจุบันเจ้าเครื่องสกัดตัวนี้ครับเราใช้ตัวทำละลายอะไรครับ Purify Water อ๋อ ซึ่งมีการทรีตบำบัดน้ำที่เราดึงมาจากบาดาลมาทรีตก่อน แล้วก็มาผ่านเครื่อง RO นะครับ Reverse Osmosis ไอ้น้ำที่มันผ่านจาก RO เนี่ยมันมีความสะอาดระดับหนึ่งแล้ว แต่ในการผลิตยามันยังไม่เพียงพอ มันยังมีตัวแร่ธาตุมีโลหะหนักปนมากับในน้ำและในโลหะหนักพวกนั้นมันมีประจุไอออนอยู่ฉะนั้นถ้าเกิดสมมติมันเกินกว่า 1.2 ไมโครซีเมนต์เราต้องไปทำการแยกออกโดยใช้ผ่านเครื่อง EDI เนี่ยครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็น Purify Water ที่มีความบริสุทธิ์พอในการนำมาใช้งาน เราเคยเห็นเครื่องสกัดแต่ไม่เคยเห็นเครื่องสกัดที่แบบมันยิ่งใหญ่แล้วก็มีท่ออะไรเต็มไปหมดเลยครับไอ้ตรงนี้มันทำงานยังไงครับตัวเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องให้ความร้อนในการทำพอเราเติมน้ำเข้าไปครับเราจะให้ความร้อนเพื่อให้ความร้อนเสร็จเนี่ยมันก็จะเกิดการสกัดเสร็จตัวไอระเหยครับเนื่องจากตัวหม้อนี้เป็นหม้อต้มสกัดระบบปิดน้ำจะไม่ระเหยออกจากหม้อเลยส่วนที่จะระเหยออกมาครับก็จะมาตามท่อด้านบนซึ่งตัวนี้จะเป็นไอน้ำที่เราจะแยกระหว่างไอน้ำกับน้ำมันหอมระเหยของสมุนไพรบางชนิดเราก็จะกักเก็บไว้ในถังดำในท่อบนเลยเราก็จะเก็บส่วนน้ำครับจะเกิดการคอนเดนซ์แยกต่างหากออกมาแล้ววนลูปกลับเข้ามาจากท่อแล้วกลับเข้าสู่ในหม้อต้มใหม่เพราะฉะนั้นน้ำจะเวียนอยู่ใน 100% เลยเราจะไม่เสียร้อนจากการต้มเลยเพราะฉะนั้นยิ่งความร้อนสูงจะทำให้สารสกัดออกมาได้ดีเราจะได้ปริมาณสารสำคัญที่สูงวิธีการนี้จะทำให้สามารถสกัดสมุนไพรออกมาได้ประสิทธิภาพและก็เนื้อยาสูงสุดพอต้มเสร็จพวกกากที่เหลือแล้วครับส่วนกากนะครับได้หลังจากการต้มพอน้ำที่เราต้มสกัดเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำเนี่ยจะผ่านการกรองแล้วก็เอาไปพักไว้ส่วนกากที่เราได้นะครับเราก็จะเรียกเป็นกากของเสียกากตัวนี้เราก็จะเอาไปหมักทำเป็นปุ๋ยแล้วเอาไปใช้ในสวนสมุนไพรของเราต่อส่วนตัวของน้ำที่เกิดจากการล้างในโปรเซสต่างๆครับเราก็จะเอาไปสู่ในระบบบำบัดแต่ระบบบำบัดของเราจะไม่ใช้เคมีเลยจะใช้เป็นระบบบำบัดด้วยจุลินทรีย์น้ำที่เหลือจากการใช้ในบ่อบำบัดหลังจากที่เราบำบัดเสร็จตรวจค่าวิเคราะห์ผ่านตามกฎหมายแล้วน้ำที่เราจะได้หลังจากการบำบัดแล้วเราจะเอาไปใช้รดน้ำต้นไม้ล้างถนนล้างพื้นล้างฝุ่นในบริเวณโรงงานครับฉะนั้นเราจะใช้น้ำได้ 100% เลยจะไม่มีของเสียออกจากโรงงานเลยแล้วน้ำที่มีตัวสารสกัดสมุนไพรอยู่ล่ะครับมันไปไหนต่อครับน้ำที่ได้จากสารสกัดนะครับก็จะมีตัววนขึ้นมาตามท่อครับผ่านการกรองนะครับกรองลงไปข้างล่างใต้ถังเสร็จแล้วมันก็จะมุดขึ้นมาครับขึ้นมาแล้วก็มาลงถังนี้ต่อก็จะเป็นถังสต็อกพอกรองเสร็จปั๊บมาอยู่ในถังนี้แล้วไปไหนต่อครับพี่ถังนี้เราก็จะปั๊มครับผ่านเข้ามาข้ามมาที่ถังนี้เครื่องนี้เป็นเครื่องสกัดเข้มข้นจะทำให้สารสกัดนะครับเราจะแยกตัวทำละลายออกเราต้องการแยกตัวน้ำออกจากสารสกัดเพื่อทำให้สารสกัดเราได้ความเข้มข้นและมีความบริสุทธิ์สูงก่อนที่จะเอาไปใช้งานต่อแสดงว่าถังนี้ก็จะร้อนหน่อยถังนี้ร้อนครับเป็นหลักการเบี่ยงน้ำเพื่อให้เพิ่มพื้นที่ผิวในการรับความร้อนที่ให้มาก็คือเราก็จะให้มาในตัวถังครับน้ำเนี่ยมันก็จะเวียนวนรับความร้อนจากตัวถังพอมันวนเวียนไปเรื่อยๆครับมันหมุนตัวพื้นที่สัมผัสอากาศมันจะสูงน้ำมันจะระเหยขึ้นเหมือนเพิ่มพื้นที่ผิวให้มันระเหยครับพอน้ำระเหยเสร็จมันก็จะผ่านขึ้นไปด้านบนครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เราทำให้ลดความร้อนลงก็คือไปทำให้มันควบแน่นเป็นน้ำโดยที่ผ่านความเย็นทำให้น้ำตัวนี้ที่ได้จากการระเหยครับควบแน่นลงไปแล้วก็ลงปล่อยไปสู่ระบบบำบัดตอนนี้ที่ภาพที่เราเห็นก็จะเป็นเหมือนเป็นสารสกัดเนี่ยถูกตีนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าแรงมันต่างกันด้วยนะมันมีแบบสักพักมันจะมีฟองแล้วก็สูงขึ้นแล้วก็ลดลงไปเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงแล้วในถังเนี้ยนอกจากจะมีความร้อนแล้วเราต้องอัดแรงดันเข้าไปเพื่อให้ถังเนี้ยมีสภาพเป็นสุญญากาศการที่ถังเป็นสภาพสุญญากาศมันจะไปช่วยเร่งให้น้ำระเหยโดยที่สารไม่ต้องเดือดจากตรงนี้เราได้สารสกัดที่ระเหยน้ำออกไปแล้วครับเราเอาไปทำอะไรต่อครับที่อันนี้มันระเหยไปเหลือประมาณ 50% ของปริมาตรใช่ไหมครับตัวนี้สามารถเอาไปผสมทำเป็นยาน้ำแก้ไออัยาลาได้เลยเพราะอย่าลืมว่าตรงนี้มันคือแค่สารสกัดสมุนไพร7 ชนิดแต่ในการทำยาน้ำแก้ไอที่มันจะมีรสชาติมันต้องมีองค์ประกอบอื่นเติมรสชาติแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสซึ่งก็จะไปในส่วนหม้อผสมตรงนั้นอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้มาทำยาน้ำเราจะไปทำยาเม็ดอมอัยาลานะครับเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไปผ่านเครื่องโรตารี่อีแวปเปอเรเตอร์อีกส่วนหนึ่งในการที่ว่าทำให้มันเข้มข้นขึ้นจากตัวนี้ 50% จาก 100% นะครับให้เหลือแค่ประมาณหลัก 5% 10%เป็นแยมให้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นเนื้อแยมนี่ครับโอเคครับไปดูครับและนี่ก็คือเครื่อง Rotary Evaporator นะครับเป็นเครื่องที่ช่วยทำให้สารสกัดที่เราได้จากข้างบนเนี่ยให้มีความเข้มข้นขึ้นจาก 100% ให้เหลือ 10% มันทำงานยังไงครับซึ่งไอ้ตัวนี้ครับมันก็จะเป็นตัวหม้อต้มก็คือเหมือนจะอุ่นร้อนขึ้นมาคือไอ้ตัวฟลาสตัวนี้มันโดนความร้อนจากตัวที่มันต้มขึ้นมาเนี่ยครับมันก็จะเหมือนมีการระเหยของมันระดับหนึ่งแต่ในตัวนี้ครับมันจะเป็นระบบปิดที่มันจะมีตัวการดึงอากาศให้เป็นระบบสุญญากาศมันก็จะมีการดึงตัวทำละลายนะครับให้ออกได้เร็วขึ้นมันก็เลยเป็นตัวเร่งที่ทำให้เวลาการสกัดออกมาเนี่ย
เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาในการสกัดค่อนข้างเร็วขึ้นดีกว่าที่เหมือนเราไปตุ๋นธรรมดามันใช้เวลานานอ๋อเห็นภาพเลยครับโอเคคำนี้เพราะเหมือนกับที่เราเห็นพวกอากงอาม่าเขาต้มไงที่ต้มน้ำก่อนแล้วก็ไปเหมือนวางบนในน้ำอีกทีนึงใช่ไหมฮะใช่ครับแต่จริงๆมันก็เป็นเทคโนโลยีคล้ายๆกันแต่ตรงนั้นมันจะทำเป็นในรูปของสารสกัดสมุนไพรแต่อากงอาม่าไม่รู้หรอกในสารสกัดสมุนไพรมีสารสำคัญที่เป็นตัวที่ออกฤทธิ์คืออะไรเท่าไหร่ใช่วัดไม่ได้แต่ของเราด้วยเทคโนโลยีการผลิตยาแผนปัจจุบันอะไรเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันอะไรเราสามารถดีเทคแล้วก็ทำออกมาให้มันในรูปแบบที่เข้มข้นมีประสิทธิภาพในการรักษาจริงเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันอันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของ Nature Surgical ที่เรามาแอพพลายจากยาแผนปัจจุบันกับสินค้ากลุ่ม Nature ของเราที่มาจากธรรมชาติก็เลยเป็นคำว่า Nature ใช่มันคือ2คำ Nature บวก Pharmaceutical เอามารวมกันแล้วพอเราทำให้มันงวดขนาดนี้แล้วมันจะไปไหนต่อครับเราเอาไปทำในส่วนของเม็ดอมต่อได้มันจะเป็นตัวสารตั้งต้นซึ่งอันนี้มันสามารถใช้ได้เลยถูกไหมครับได้เลยครับแต่ว่าต้องเอาไอ้ตัวนี้ไปชั่งก่อนรวมกับตัววัตถุดิบอื่นๆมุติเราจะทำยาเม็ดอมต่อหลังจากนี้ใช่ไหมครับไอ้ตัวนี้เป็นตัววัตถุดิบสำคัญก็นำไปชั่งในห้องชั่งเพื่อตวงให้เข้าสูตรใช่ไหมครับใช่ครับในสูตรมันก็จะบอกว่ามันจะมีตัว active ingredient ก็คือตัวนี้ตัวยาสำคัญอะไรมีแต่งกลิ่นแต่งสีแต่งรสสารช่วยตอกเม็ดอะไรก็จะไปผ่านในเรื่องของการชั่งซึ่งในส่วนของห้องชั่งน้ำหนักเราจะแยกเป็น2โซนหนึ่งที่ชั่งในส่วนของที่เป็นฝุ่นผงเป็นของแข็งนะครับกับอีกอันหนึ่งก็เป็นของเหลวซึ่งถ้าเป็นในของเหลวเนี่ยในห้องชั่งมันก็จะเป็นห้องคลีนรูมธรรมดาที่มันจะมีตัวที่ชั่งน้ำหนักหลายปริมาตรหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวฝุ่นผงนะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่า weighing booth มันก็จะเป็นในตัวมันคล้ายเป็นตัวแชมเบอร์ตัวหนึ่งที่ให้พนักงานเนี่ยเอาตัววัตถุดิบเข็นเข้าไปในห้องตรงนั้นแล้วก็จะมีม่านปิดและเสร็จแล้วเวลาในการเปิดถังมาเพื่อมาชั่งน้ำหนักเนี่ยมันจะมีฝุ่นผงฟุ้งกระจายใช่ไหมครับตรงนั้นมันจะมีตรงข้างใต้ตรงบูธเนี่ยมันจะมีตัวแผ่นกรองดูดมันฟุ้งปุ๊บตกอยู่ในม่านนะฮะเพราะม่านมันจะกันไม่ให้ฝุ่นมันฟุ้งกระจายที่ไหนแล้วเสร็จแล้วมันก็ดูดเข้าไปตรงนี้แล้วก็วนกลับมาอีกทีหนึ่งเติมอากาศเข้าไปหมุนเวียนเป็นอย่างนี้ในฮูดตัวนั้นมันจะเป็น negative pressure เพื่อมันไม่ทำให้ตัวฝุ่นมันออกไปอากาศจะไหลจากที่อื่นเข้ามาที่นี่ใช่ครับเพราะเราไม่ต้องการให้ตัวฝุ่นของตัววัตถุดิบฟุ้งกระจายออกไปนอกระบบทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมกลิ่นตรงนี้คือโพโพลิสอันนี้ที่บรรจุอยู่คือโพโพลิสธรรมดาหรือโพโพลิสพลัสครับเป็นโพโพลิส plus X herb ครับมีตัวใหม่อีกเหรอครับที่ทำตลาดกับ plus X herb มันคือตัวเดียวกันแต่เขาจะเรียกในชื่อทางการตลาดแบบย่อๆ plus เฉยๆใช่ครับใช่ซึ่งก็จะมีความพิเศษกว่าตัวโพโพลิสธรรมดาเพราะว่าเรามีใส่สารสกัดสมอไทยด้วยเรามาสกัดเข้มข้นอีกทีหนึ่งด้วยกระบวนการสกัดที่เมื่อกี้เราไปดูนะครับทำให้ได้ตัวโพโพลิสเอ็กแทรที่เป็นสแตนดาร์ดไดท์ที่มีตัวสารสำคัญอยู่มากกว่าสารสกัดตัวโพโพลิสในท้องตลาดมากถึง10 เท่าอันนี้เรามาลองดูนะครับตัวนี้มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงจากยุคนั้นที่เคยใช้มันจะเป็นขวดแก้วใช่เป็นขวดแก้วแต่นี้เราปรับขึ้นมาให้เป็นขวดพลาสติกแล้วมันก็จะเบาขึ้นเพราะเราเจอผู้บริโภคนะครับมีเหมือนแบบคอมเมนต์มาเยอะมากว่าแบบเฮ้ยอยากได้เป็นขวดพลาสติกเวลาเก็บไว้ในกระเป๋าเนี่ยบางทีไปกระแทกเนี่ยมันแตกแล้วมันหนักด้วยในการใช้งานแล้วมันมีความหนืดด้วยใช่จริงๆแล้วไซส์ขนาดนี้ที่เราผลิตมาเพราะเรารู้ว่าคนที่ต้องการใช้มีความต้องการประมาณไซส์เท่านี้พอดีอะไรอย่างนี้ป่ะฮะใช่ครับไอ้ตัวนี้ดีไซน์มาเป็น15 cc นะฉีดได้ประมาณสัก150 ครั้งก็แล้วแต่ว่าคนนึงจะฉีด2 พับหรือ3 พับมันก็ใช้ได้อยู่เป็นหลักอาทิตย์หลักเดือนพกพาง่ายจริงนะครับดูดิเนี่ยขโมยนะ1 อัน 2 อันเนี่ยทุกคนมันพกง่ายมากเลยดูดิอันนี้ขโมยพอออกมาเสร็จปุ๊บอีกฝั่งนี่คืออะไรครับหมออันนี้ก็คือเป็นลายผลิตเหมือนกันบรรจุเหมือนเมื่อกี้เลยครับจริงๆเรามีอีกลายบรรจุหนึ่งที่เป็นยาน้ำแก้ไอไอยาลานะครับก็จะเป็นเครื่องบรรจุอัตโนมัติแบบเมื่อกี้เลยแต่เป็นไซส์ที่บรรจุขวด60 cc แล้วก็ติดฉลากแล้วก็ลงกล่องแบบอัตโนมัติก่อนที่จะติดฉลากจริงๆเราจะมีวิธีการฆ่าเชื้ออีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องรีทอร์ดมันก็เหมือนเป็นตู้อบนึ่งความดันสูงประมาณ20 นาทีเพื่อเป็นการฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในระหว่างการบรรจุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อปนเปื้อนในระหว่างการบรรจุการผสมจากตรงนั้นอีกทีหนึ่งหรือเปล่าครับจากไอตัวกระบวนการโรตารี่อีแวปเปอเรเตอร์ที่ได้ตัวสารสกัดสมุนไพรที่เป็นตัวยาสำคัญเนี่ยเรามาโปรเซสต่ออยู่ในเครื่องนี้ครับเป็นเครื่องเวทแกนูเลชันในการที่ว่าจะไปทำตอกเม็ดต่อต้องผ่านเครื่องนี้ก่อนเราไม่สามารถเอาสารแอคทีฟมาแล้วก็ไปตอกเม็ดเป็นเม็ดตรงๆได้มันต้องมีองค์ประกอบอื่นในการที่ทำให้เกิดเม็ดก็หลักๆก็จะมีแอคทีฟอินกรีเดียนก็คือไอตัวยาสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรใช่ไหมครับและมีตัวเอ็กซิเปียนก็คือตัวสารเติมเต็มอื่นๆที่ทำให้เม็ดมันเติมเต็มให้มันเป็น1 เม็ดเวลาเราเจอยาเม็ดที่มันเม็ดใหญ่ๆมากๆกับเม็ดที่เล็กๆมากๆเนี่ยคือเขาใส่สารพวกนี้น้อยเยอะอย่างนี้แหละใช่ครับจริงๆก็ต้องดูว่าตัวยาสำคัญมันกี่มิลลิกรัมและในตัวเม็ดเนี่ยมันกี่มิลลิกรัมเพราะอย่างตัววิตามินซีที่เรากินกันของเด็กน้อยครับเม็ดหนึ่ง400 มิลลิกรัมเนี่ยมีตัวยาแค่25 มิลลิกรัมนอกนั้นเป็นตัวฟิลเลอร์หลักๆก็เป็นพวกน้ำตาลนะครับมันพอ
อจะบอกได้ไหมครับว่าในยาสักกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องมีตัวยึดเกาะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่เลยครับเพราะว่าบางตัวยาเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการที่ว่าตอกได้ง่าย แต่บางตัวก็ยากฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณสมบัติของตัวยา แล้วก็รูปลักษณะเม็ดขนาดเม็ดด้วยหลายองค์ประกอบตัวนี้เครื่องมันชื่อว่าเวทแกนูเลเตอร์มันก็จะทำไอตัวผงยาที่เราผสมกันทั้งหมดเนี่ยเอามาทำให้มันเปียกโดยใส่ตัวทำละลายเข้าไปพอมันเปียกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องมาทำให้มันออกมาเป็นในรูปแบบของตัวแกนูเป็นตัวหนอนก็จะมาผ่านในตัวเครื่องสีบเนี่ยครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆตัวมุ้งลวดมันจะมีรูละเอียดเราก็จะมาดันแร่งผ่านให้มันออกมาเป็นตัวหนอนซึ่งไอตัวหนอนตัวนี้ไม่สามารถเอาไปตอกได้นะต้องเอาไปทำให้มันแห้งก่อนในขั้นตอนต่อไปเนี่ยครับมันก็จะมีตัวที่มันดูดจากในท่อเนี่ยนำส่งไปต่อเครื่อง fluid bed dryer ท่อนี้มันจะเป็นอะไรครับ ตัวนี้คือตัวแร่งครับตัวนี้จะเป็นโถแร่ง อันนี้ใช่ไหม ใช่ครับ ไอ้ที่กดออกมาเป็นการนุ่นใช่ไหมครับ กดลงถาดนี้แล้วก็พุ่งไปตรงนู้นเลยครับ หน้าตาจะเป็นยังไงอะครับ จริงๆมันคือตะแกรงเป็นช่องรูๆครับลักษณะบนเนี้ยก็จะเป็นตัวใบพัดแล้วก็ ค่อยๆ ดูด ปาดลงมา ใช่ปาด อย่างเงี้ มัน ย ลงมาให้ผ่านตะแกรงแร่งลงมา หลังจากนั้นพอผ่านตะแกรงแร่งเสร็จมันก็จะโดนแวคเข้าอัมดูดเข้าไปห้องนู้นไปเครื่องต่อไป ซึ่งจริงๆในลายผลิตของเราที่เป็น TIC GMP อ่ะมันพิเศษกว่า GMP ธรรมดาตรงที่เราใช้ระบบที่เรียกว่า IBC มันเป็นตัวควบคุมให้ตัวสารต่างๆที่เราทำเนี่ยในแต่ละโปรเซสเนี่ยอยู่ในระบบปิดสังเกตได้ว่าเนี่ยพอมันทำเสร็จปุ๊บมันก็ส่งไปที่ท่อและเดี๋ยวตรงเนี้ยพอทำเสร็จมันก็ส่งไปที่ท่อต่อ ใช่ท่อหมดเลย ใช่ มันก็จะไม่มีโอกาสในการที่ว่าไอตัวยาตัวเนี้ยมันจะโดนสัมผัสจากอากาศ เราทำอย่างนี้เพราะป้องกันการปนเปื้อนจากในอากาศเอง หรือตัวคนที่ผสมเองนะครับลดโอกาสการปนเปื้อนให้ได้มากที่สุด ขนาดว่าอากาศก็กรองแล้ว pressure ก็เป็น positive แล้ว แต่ก็ยังมีระบบนี้เป็นตัว safety ตัวหนึ่งว่า ใช่ ไม่ให้สัมผัสกับอะไรเลย ก็ที่ดูดมานะครับตามท่อเนี่ยมันมาตรงนี้ก่อน และเสร็จแล้วมันก็จะมีการเป่าลมร้อนจากข้างล่างดันขึ้นมาข้างในเนี่ยครับมันจะไม่ใช่ตัวถังสแตนเลสอย่างเดียว มันจะมีตัวถุงผ้าคอยดักไว้ เวลามันเป่าขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอตัวแกรนูเปียกเนี่ยมันจะต้องทำให้มันแห้ง มันก็จะโดนดักด้วยตัวถุงผ้าที่อยู่ข้างบนไอสิ่งที่มันผ่านไปได้ก็คืออากาศร้อนผ่านไปอย่างเดียวมันก็จะทำให้เหมือนแบบไปโดนชนถุงผ้าปุ๊บมันก็ตกกลับมาแล้วก็วนซ้ำกลับมามันก็จะขึ้นเป็นอย่างเงี้ย แต่ผมงงว่าตอนแรกถ้าเรามีอินกรีเดียนอะไรบางอย่างที่แห้ง เราจะเอาไปทำให้เปียกในห้องนู้นแล้วเรากลับมาทำให้แห้งอีกในห้องนี้เหรอครับ ใช่ เราต้องทำให้คุณสมบัติของตัวผงเนี่ยให้มันมีเหมือนมีความเกาะตัว เราใส่ตัวไบเดอร์เข้าไป แล้วก็ทำให้เหมือนมันเม็ดมันฟูตัวผงมันต้องฟูนิดนึงเพื่อมีคุณสมบัติในการเอาไปตอกต่อ แต่ว่าเราเนี่ยต้องมาทำให้มันแห้งก่อนที่จะเอาไปโปรเซสการตอก โอ้ my god เด็กเภสัชคนไหนดูอยู่อธิบายเพื่อนข้างๆด้วยนะ ตอนแรกมันอาจจะเป็นทรายแต่พอไปทำแล้วตอนนี้มันจะเหมือนแบบคล้ายๆกับเอาไปทำเป็นดินเหนียวได้แบบคลุกได้ เหมือนเม็ดกลมๆเล็กๆเหมือนซากุระอะไรเงี้ยประมาณแนวๆนั้นนะ ขึ้นรูปได้ ถ้าเป็นยาแผนสมัยก่อนเขาจะมีเครื่องที่เป็นเหมือนปั๊มยาครับแล้วก็ใช้ค้อนตอกเอาให้มันเป็นเม็ด ครับอันนี้พอมันได้เสร็จปุ๊บมันยังไม่ได้อนุภาคที่เหมาะสมพอเราก็จะต้องผ่านเครื่องแร่งแห้งเมื่อกี้มันแร่งเปียกอันนี้คือแร่งแห้งอันนี้มันแห้งแล้วเอามาผ่านตัวสีบในขนาดที่เหมาะสม แล้วก็ทำให้มันเหมือนแบบเป็นตัวอนุภาคที่แบบเหมาะในการเอาไปตอกต่อ แล้วห้องข้างๆที่เหมือนโอ้โหประตูนี่เท่มากเลยเนาะ ห้องตัวเนี้ยเป็นห้องผสมแห้งครับหลังจากที่เราแร่งเสร็จแล้วเนี่ยครับเราจะเอาถังตัวเนี้ยไปรับวัตถุดิบที่ผ่านการแร่งถังตะกี้เสร็จปุ๊บเราจะถังเนี้ยครับเข้ามาสู่เครื่องเป็น 2 arm bin bender ครับตัวเนี้ยจะทำให้หมุนทำหน้าที่หมุนผสมอีกทีหนึ่ง หมุนเร็วและแรงไหมครับ เครื่องนี้จะหมุนช้าครับประมาณสัก10 รอบต่อนาที มันต้องใช้จังหวะเหวี่ยงหมุนนะครับให้มันเกิดผสมแบบคลุกเคล้ากัน ถ้าหมุนแรงไปมันเหมือนแบบโอกาสการคลุกเคล้ากันมันไม่ได้ เอาแล้ว อันนี้เหมือนนี่เลยอ่ะอยู่ดิสนีย์ฮะ โอ้น่าเล่นมากครับน่าเล่นจริงครับทุกคน จริงๆ เวลาเราโหลดในตัวของเนี่ยมันโหลดเต็มไม่ได้นะใส่ได้ประมาณสัก60ให้ไม่มีพื้นที่ในการที่ อ๋อ ว่า ให้มันคึก หมุน คัก ปุ๊บ คึกคัก กุ๊กกักอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ทุกตัวที่ทำจะเป็นยาเม็ดอะครับมันใช้เวลาในการหมุนอย่างเงี้ยเท่ากันไหมฮะ 20 นาที 20 นาที ยาเม็ดยาผงทุกอย่างจะผ่านการผสมนี่หมดเลยแล้วแต่โดสเซจที่เราไปทำรูปแบบฟอร์มต่างๆ เม็ดแคปซูลผงชงดื่มอะไร ได้หมดเลย ก็จะมาผสมตรงนี้หมดเลย เมื่อกี้เราพูดถึงคำว่าเม็ดอะเราเข้าใจแล้วมีสารยึดมีตัวยึดติดอะไรต่างๆนานาที่มันนอกจากไอ้ตัวสรรพคุณของยา แล้วถ้าเป็นแคปซูลนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบที่แต่ไม่เท่ากับยาเม็ดมันก็จะมีสารช่วยไหลสารเติมเต็มแค่นั้นเองเพราะเราก็แค่เอาตัวผงมาผสมตรงนี้แล้วก็ไปฟิลแคปซูลด้วยเครื่องบรรจุแคปซูล สงสัยแต่เด็กไหมว่าแคปซูลเนี่ยมันทำไมมันหน้าตามันหลากหลายมากเลยอะแต่ละแคปซูลมันมีสรรพคุณอะไรที่มันต่างกันไหมครับตัวแคปซูลนะครับ จริงๆสีมันก็คือมันแค่เป็นสีเฉยๆแต่ว่าตัวเจลาตินที่มันเปลือกแคปซูลมันคือเจลาตินเหมือนกันอยู่ที่ว่าเจลาตินเนี่ยทำมาจากพืชหรือจากสัตว์ แล้วบางอันที่มันเป็นขุ่นกับบางอันที่มันเป็นใสอะครับ อันนั้นก็เป็นแค่เทคนิค ดีไซน์
ดีไซน์เฉยๆ แสดงว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่ได้เกี่ยวกับยาเลย ไอสาระสำคัญมันอยู่ข้างในว่ามีสารสำคัญในนั้นคืออะไรมากกว่า เครื่องเล่นที่นี่ไม่ค่อยดีเลยนะครับไม่มีเปิดเพลงดีเจไม่มีเลยครับผมว่าต้องปรับปรุงนะตรงนี้ ต้องเอาเข้ามาเอง รอบต่อไปต่อแถวเข้ามา ไม่ได้ช้าไปไม่ได้ จากโปรเซสเมื่อกี้นะครับที่มีการผสมเป็นตัวมิกเซอร์เนาะก็จะได้ตัวผงยาหรือแกนูยาที่มีการผสมออกมาเรียบร้อยครับก็จะอยู่ในถังแกนูตัวนี้ครับเสร็จแล้วเราจะเอาโหลดในตัวแกนูตัวนี้เอาไปใส่ในฮอปเปอร์แล้วก็ให้ไปตอกเม็ดซึ่งไอ้เครื่องนี้เป็นเครื่องตอก47 สาก ฮะ40อะไรนะ 47 สากลองดูครับในนั้นตัวเบ้าตอกกับไอ้ตัวหัวตอกเนี่ยเขาเรียกพันช์กับไดพันช์ก็คือตัวกดลงไปตัวไดก็คือตัวที่เป็นตัวรองมันก็จะกดกันอย่างเงี้ยไม่อยู่ 47 ผมได้ยินคำว่าสากแบบตำส้มตำใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนการตอกยาสมัยก่อนนั่นแหละแต่ทีนี้เราทำแบบ 47 ใช่ครับมันเป็นเครื่องโรตารี่อัตโนมัติสปีดสูง ไอตัวที่ตอกเนี่ยมีอยู่ 47 คู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วก็หมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย ๆถ้ายาบางตัวครับที่เราต้องปั๊มแล้วมันมีตราอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับไอพวกนั้นก็คือตัวตอกพวกนี้ก็ต้องเป็นตัว ใช่ ที่ ครับ แบบมีนูนมี มันก็จะเหมือนแบบทำลวดลายตัวสากไว้ไม่ว่าจะเป็นส่วนข้างบนหรือส่วนข้างล่างอยู่ที่ดีไซน์ว่าเราอยากจะมีอัตลักษณ์อะไรในบนเม็ดยางเรา แล้วแต่ดีไซน์เลย ซึ่งของเรามันก็มีทั้งแบบเรียบมีทั้งแบบที่มีโลโก้ แต่ถ้าแบบที่มีโลโก้เนี่ยจะยากหน่อยเพราะว่าบางทีมันตอกไปนานๆเนี่ยมันจะติดหน้าสากเพราะไอตัวที่มันเป็นร่องอยู่บนตรงเนี้ยฮะมันเหมือนกับว่ามันจะมีร่องของมันอยู่ตอกไปสักพักปุ๊บเนี่ยมันจะติดหน้าสากแล้วมันทำให้เหมือนตอกแล้วมันไม่โฟล์เท่าไหร่ โอเค ฉะนั้นเราเลยนิยมแบบเป็นเรียบๆมากกว่าครับอันนี้ก็เป็นตัวเม็ดอมอีกประเภทหนึ่งเมื่อกี้มันเม็ดเล็กนะครับอันนี้เม็ดใหญ่ขึ้นมา เห็นมันจะมีการกรองด้วยนะฮะฝุ่นที่เกิดออกมาใช่ไหมฮะกรองออกมาแล้วก็เอาแต่เฉพาะเม็ด ใช่ครับเพราะเวลาไอตัวถังที่จะเอาไปบรรจุต่อไปเนี่ยคือถ้าเกิดมันมีฝุ่นผงมาเนี่ยมันก็จะไม่ดีในส่วนของผู้บริโภคนะครับมันก็จะต้องเหมือนได้เม็ดที่มันเรียบเนียนสวยแล้วก็ไม่มีฝุ่นผงเราก็ต้องมีตัวขั้นตอนการดักฝุ่นออกไปก่อน พูดถึงรุ่นสมัยก่อนอากงอาม่าเขาที่เขาตอกยาเขาทำมายังไงครับ อย่างเงี้ยแหละครับแต่ว่าเหมือนแบบมาตอกซิงเกิลพันแบบใช้แรงตอก ยาสมุนไพรไม่แบบคือตอกค่อยๆตอกทีละเม็ด เภสัชทุกคนเนี่ยต้องผ่านไอตัวเครื่องซิงเกิลพันเนี่ยครับ ขึ้นรูปมาให้ดูดีกว่านี่อันนี้คือเรื่องตอก ซึ่งตอนเนี้ยสูงสุดของทางบริษัทอ่ะ81 สากเร็วมากถ้าเม็ดเล็กมากๆเนี่ยตอกนี่ปรื้ดเดียวนี่เป็นล้านเม็ดเลยแต่ถ้าเกิดเม็ดใหญ่หน่อยมันสปีดจะช้าอย่างอันเนี้ยฮะถ้าเทียบกับเครื่องเมื่อกี้สปีดมันจะช้าหน่อยเพราะว่าตัวเนี้ยเม็ดมันใหญ่และต้องใช้แรงกดสูง ยาน้ำมันตะปลาอะไรเงี้ยครับ ครับ ที่มันจะเป็นเจลแบบเจลซอฟต์เจล เป็น แคปซูล soft ที่มันแบบ gelatin เหมือนไม่ได้แบบเอามาประกอบกัน อันนั้นก็มีวิธีการทำอีกแบบหนึ่ง มี นะ ครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูในไลน์ครับมันก็จะมีวิธีการผลิตอีกแบบหนึ่ง น้องชุดขาวอันนั้นคือเขาทำอะไรอยู่ครับ อันนี้เป็นน้องห้องแลบเป็นแผนก QC เขามาสุ่มตรวจเม็ดยาที่เราตอกมานะครับว่าได้คุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดหรือเปล่า ก็โดยทั่วไปก็จะมีการวัดในเรื่องของน้ำหนักว่ามันได้น้ำหนักตามที่เราขึ้นทะเบียนไว้หรือเปล่า แล้วก็มาดูลักษณะการกายภาพข้างนอกว่าเม็ดแตกหักบินกร่อนมีผงหรือเปล่าเนี่ยก็จะเอาตัวอย่างตัวนี้ไปครับไปวิเคราะห์ในห้องแลบข้างบน ซึ่งโดยทั่วไปก็จะวิเคราะห์อยู่3ค่าสำหรับยาเม็ดมันจะมีค่าความกร่อนค่า disintegration ค่าการแตกกระจายตัว และค่าการละลาย dissolution เพื่อเป็นการประกันว่าเวลาเรากินในเม็ดยานี้เข้าไป สมมุติเป็นเม็ดกลืนเวลาเรากลืนเข้าไปแล้วปุ๊บอะเม็ดยามันจะต้องแตกกระจายตัว ที่ไหน อ่า ของระบบย่อยอาหารของเรา ต้องแตกกระจายตัวแล้วก็ไปแตกตัวที่กระเพาะแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้แล้วก็ไปออกฤทธิ์ทั่วร่างกาย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ฮะนอกจากเป็นในส่วนที่เราทำในของยาเม็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น in process แต่ว่าถ้าเกิดในส่วนของวัตถุดิบที่เราเข้ามา แล้วก็จะมีน้อง QC เนี่ยไปสุ่มตรวจเหมือนกันทั้งในกระบวนการของวัตถุดิบที่เข้ามา in process ตั้งแต่การผสมหลังผสมแล้วก็มาต่อแล้วก็ไปบรรจุเป็นเข้าแผงบรรจุกล่อง เราจะมี3สเต็ปหลักๆในการตรวจวิเคราะห์จากทาง QC เพื่อเป็นการประกันคุณภาพว่าเฮ้ยสินค้าที่ผลิตในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันจะได้คุณภาพตามที่ขึ้นทะเบียนไว้อันนี้คือจบในส่วนของยาเม็ดเดี๋ยวเดินไปห้องแคปซูลต่อ ห้องแคปซูลโอ้ ใช่ครับบรรจุ โอเค แคปซูลห้องบรรจุแคปซูลได้ครับ ยาแคปซูลนะครับทำอย่างไรวันนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้เราฟังครับ ก็ตัวแคปซูลนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมี 2 ส่วนที่เป็นตัวเปิดแคปซูลเนาะก็จะมีส่วนแคปกับส่วนบอดี้นะครับเวลาที่เราจะฟิลตัวผงยาเข้าไปเนี่ยในเครื่องเนี่ยครับมันก็จะมีการแยกส่วนออกมา2ส่วนออกมาแล้วก็ในตัวบอดี้เนี่ยครับมันก็จะมีการโหลดตัวผงยาเข้าไปที่ตัวบอดี้ก่อนและเสร็จแล้วตัวเครื่องมันก็จะมาเสียบตัวแคปเนี่ยกลับเข้าไปนะครับกลไกคร่าวๆก็คือประมาณนี้ ทีนี้เข้าใจถูกแล้วนัท ครับผม ตอนแรกเข้าใจผิดมาต้องนานเนาะ เนื่องจากว่ามีเป็นแคป กับ ส่วนหนึ่ง ซูนอันหนึ่ง เวลาเซแคป ซูน คิดว่ายูเซซูนแคป ซูน แคป ซูนยา very good very good very good ยาเม็ดแบบเมื่อกี้ที่เราเห็นนะครับกับยาแคปซูลมันทำงานต่างกันยังไงครับเวลาเราทานเข้าไป จริงๆทางเข้าไปเนี่ยคือตัวแคปซูลเนี่ยมันก็เป็นเปลือกเจลาตินกลืนไปปุ๊บเนี่ยตัวเปลือกเจลาตินเนี่ยมันก็เหมือนโดนย่อยสลาย ละลายด้วยกรด ที่กรดแต่ถ้าเป็นเม็ดเนี่ยมันคือตอกโดยที่ไม่มีตัวแคปซูลมาหุ้มใช่ไหมครับคือที่ทำแบบแคปซูลตรงนี้มันเหมือนแบบ
มันจะช่วยมาร์กตัวรสชาติที่มันไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่ในตัวผงตัวนั้นน่ะ อ๋อ มันก็จะเหมือนกลืนเข้าไปเลยแล้วก็ดื่มน้ำปุ๊บแล้วเสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่กระเพาะเลยแต่ถ้ายาเม็ดบางทีโอกาสในการที่สัมผัสลิ้นเนี่ยมันก็จะแบบมีความ เข้าใจ ไม่โอเค มีความอะไรต่าง เม็ดยาอีกแบบที่ผมเคยเจอคือยาที่เคลือบน้ำตาลข้างนอกอะครับ เรียกอะไร พวกนั้นต้องมี process อะไรเพิ่มไหมครับ จริงๆหลังจากที่ตอกเป็นเม็ดได้แล้วเนี่ยเอาไปฟิล์มเขาเรียกเป็นเครื่องฟิล์มโค้ดมันโดยทั่วไปไอตัวเม็ดฟิล์มเนี่ยมันจะมี2แบบฟิล์มกับตัวชูการ์โค้ดถ้าเป็นฟิล์มเนี่ยมันก็เหมือนแบบฟิล์มเพื่อความสวยงามให้มันมีความใสความวาวนะครับเป็นสีต่างๆบางทีจะฟิล์มเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่ว่ายาบางอย่างเนี่ยมันกัดกระเพาะมันก็ต้องมีการเคลือบฟิล์มเพื่อให้มันไปแตกตัวที่ลำไส้เพราะถ้าเกิดมันเหมือนไปแตกตัวที่กระเพาะมันก็กัดกระเพาะ ยิ่งหนัก ยิ่งหนักนะครับมันก็เรียกว่า enteric growth film แต่ถ้าเกิดเป็นอีกแบบหนึ่งที่คุณเอ็ดดี้ถามชูการ์โค้ดเนี่ยอันนั้นส่วนมากเพื่อพบความสวยงามหนึ่งหรือว่าเหมือนแบบกลบกลิ่นรสของ ที่มัน ยา ขม ที่มันขมก็ใช้ชูการ์โค้ดตรงนี้เข้าไป ก็คือไอ้พวกยาที่มีเคลือบด้านนอก พอตอกเม็ดเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปเคลือบต่ออีก process หนึ่ง ใช่อีกโปรเซสหนึ่ง 2 ส ใช่ เต็ ค ป รับ ห้องนี้แบบนี่คือห้องที่นัทถามไหมถูกป่ะแคปซูลนิ่ม ใช่ครับ ทำไมมันต้องเป็นแคปซูลนิ่มอะครับ มันต่างจากตัวอื่นยังไงอะ เมื่อกี้คือแคปซูลแข็งใช่ไหมฮะเป็นเปลือกแบบแข็ง อันนี้มันเป็นเปลือกแบบนิ่มมันวิธีการผลิตมันก็จะต่างกัน ในเรื่องของการดูดซึมหลังจากที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยใกล้เคียงกันเพราะมันก็คือเจลาตินเหมือนกันแต่ในแง่ของการตลาดเนี่ยไอ้ตัวนี้ต้องยอมรับมันเรียกมูลค่าได้เยอะกว่า ผมกล้าพูดเราสามารถพูดได้ตรงๆเลยถูกไหมว่ามันเพิ่มมูลค่าทางการตลาด ใช่ เพราะส่วนมากแคปซูลนิ่มจะชอบใช้กับพวกของอย่างเช่นน้ำมันตับปลา ใช่ ของที่เหมือนกินแล้วเพิ่มความสวยความงาม ใช่ ถูกไหมมันจะดูสวยๆแบบสวย แล้วก็หลักๆก็คือที่เป็นแคปซูลนี่มันต้องบรรจุไอ้ตัวที่มันเป็นน้ำมัน แต่ว่าถ้าเป็นแคปซูลแข็งอันนั้นจะเป็นพวกผง ๆแต่แสดงว่าน้ำมันมีผลถูกไหมฮะถ้า ใช่ ใช้ ค แครับ ปซูลนิ่มน้ำมันดีกว่า ต้องใช้ แต่ก็มี น้ำมัน ผลนะนี่ไง นะฮะดูในโปร อัน เซ นี้ ส น้องๆก็กำลังเดินตัวแคปซูลนิ่มอยู่ครับ หน้าตามันจะหน้าตาแบบหน้าตาดีหน้าตาแพง ครับตัวเปลือกมันเองอ่ะตัวเจลาตินนี่ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ ตัวโมรูปทรงเราก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้เหมือนกันจะเอาเป็นหัวใจรูปโลมาปลาวานจะเอาเป็นรูปทรงโบลิ่งอย่างเงี้ยครับอยู่ที่เราออกแบบได้หมดเลย ๆ สมมุติเวลาเราเห็นแคปซูลนิ่มที่มันสำเร็จมาแล้วครับหลักการบรรจุมันทำยังไงครับมัน เราจะเมลให้มันเป็นของเหลวก่อนเนาะเวลามันมาซื้อปุ๊บมันจะฟีดผ่านเครื่องรีดทำให้เป็นเหมือนแผ่นเยลลี่เป็นแผ่นยาวๆแล้วก็จะมา2แผ่นเป็นเหมือนแผ่นผ้าครับเหมือนผ้าเราก็จะดึง2แผ่นเนี่ยครับมาประกบเข้าหากัน โดยประกบเนี่ยมันก็จะฟีดตัวน้ำมันลงตรงกลางแล้วก็จะผ่านโมมันก็จะหมุนงับก็จะปล่อยออกมาเฉพาะตัวที่เป็นเม็ดที่ถูกตัดมาแล้วเพราะฉะนั้น2แผ่นนี้มันก็จะเป็นเหมือนแผ่นผ้ามาประกบหากัน ตัวโมมีหน้าที่ขบทำให้มันขึ้นรูปน้ำมันก็จะฟีดลงตรงกลางเราก็จะมาสลัดน้ำมันอีกเพราะว่าเวลาเราขึ้นรูปมาแล้วอะครับอาจจะมีน้ำมันเลอะน้ำมันติดส่วนเกินที่เราไม่เอาเราก็จะเอามาสลัดน้ำมันออกครับแล้วก็จะทำให้แห้งระดับหนึ่งเพื่อให้เจลาตินมันเย็นตัวลงเดิมที่มันความร้อนสูง แต่ก็ต้องยอมรับว่าการผลิตซับซ้อนกว่านะก็บอกกับโปรดักที่มันดูแบบพรีเมียมหน่อยนึงผมสังเกตว่าสิ่งที่มันผลิตในแคปซูลนิ่มอ่ะส่วนมากเราจะมองไปที่ตัวยาด้านในมันจะใสหมดเลย จริงๆยาที่เราทำส่วนมากสีข้างในมันจะใสหรอครับ จริงๆมันควรจะต้องใสเพราะถ้าเกิดสมมุติมันเหมือนมันมีตัวผงตกตะกอนอยู่เนี่ยโอกาสที่ทำให้เม็ดรั่วเป็นไปได้ ของเหลวข้างในควรจะเป็นของเหลวใสที่ไม่มีตะกอน ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เกจอันนี้เอาไว้ดูอะไรครับ ไว้ดูความดันนะครับในทางเดินกับในห้องว่ามันมีความต่างกันอย่างไร เพราะว่าในระบบการผลิตของ PICS GMP อะครับเรามีปัจจัยหนึ่งที่ต้องควบคุมก็คือเรื่องของความดันของในห้องการผลิตการในห้องต่างๆ รวมถึงทางเดิน มันจะต้องมีความดันที่แตกต่างกัน คือมาตรฐาน PICS GMP มันจะเหนือกว่ามาตรฐาน GMP ธรรมดาซึ่งมาตรฐาน GMP ธรรมดาเนี่ยก็เป็นมาตรฐานการผลิตยาที่ดีที่กระทรวงสาธารณสุขเขามีตั้งระเบียบไว้ว่าจะต้องควบคุมสภาวะในการผลิตขั้นตอนกระบวนการในการผลิตให้ได้มาตรฐาน เพื่อทำยาให้ได้มีคุณภาพ หรืออาหารที่มีคุณภาพ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้บริโภคแต่ปิ๊กเนี่ยมันมีความที่เหนือกว่า GMP ธรรมดาตรงที่มันจะมีระบบควบคุมระบบอากาศที่สะอาดกว่า ระบบน้ำที่สะอาดกว่า ซึ่งในตรงนี้ครับไอตัวเกจตรงนี้ที่เห็นเนี่ยครับมันก็จะเป็นในส่วนที่เป็นปัจจัยหนึ่งที่อยู่ในระบบ HVAC ซึ่งมันเป็นระบบที่อยู่ใน PICS GMP HVAC เนี่ยมันย่อมาจาก Heat Ventilation Air Condition ควบคุมในส่วนของอนุภาคของอากาศควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นควบคุมความดันในส่วนของอนุภาคไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝุ่นละอองหรือตัวเชื้อโรคที่มาอยู่ในอากาศเนี่ยครับที่เราเติมเข้ามาในระบบการผลิตข้างในเนี่ยจะต้องมีการกรองก่อนการกรองเนี่ยก็จะมี3ชั้นเนาะมี pre filter มี filter แล้วก็ HEPA filter ซึ่งจะกรองตั้งแต่กรองหยาบ10ไมครอนไปจนถึง3ไมครอนจนถึง 0.3 ไมครอนนั่นก็ทำให้แน่ใจได้ว่าไอตัวเชื้อโรคอะไรที่อยู่ในอากาศเนี่ยมันโดนกรองมาไม่สามารถเข้ามาอยู่ในส่วนของรายผลิตได้แล้วก็ในส่วนของตัวอุณหภูมิเราก็จะมีการควบคุมอุณหภูมินะครับให้อยู่ที่ 20 บวกลบ 2 องศาซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะสมในการผลิตยาเพราะยาตามกฎหมายเนี่ยเขาจะต้องควบคุมให้ต่ำกว่า 25 องศาเราควบคุมตรงนี้ขึ้นมาก็ได้
แล้วก็นอกจากในเรื่องของอุณหภูมินะครับก็มีในเรื่องของความชื้นในอากาศเราจะกำหนดไว้อยู่ที่ 40 ถึง 60 ความชื้นสัมพัทธ์อยู่ที่ระดับนี้แต่มันจะขึ้นอยู่กับประเภทของตัวสินค้าที่เราทำว่าถ้าเกิดเป็นสินค้าที่มันเป็นพวกยาน้ำยาครีมก็จะปล่อยให้มีความชื้นสัมพัทธ์ในอากาศได้สูงถึง 60 แต่ถ้าเป็นยาผงหรือยาเม็ดที่เมื่อกี้เราไปดูไอเนี้ยมันจะต้องกดลงมาให้ต่ำก็อยู่ที่ 40 ลงมาแล้วถ้าเกิดสมมุติจะทำให้สมมติมียาเม็ดฟูไอตัวเนี้ยมันจะดูดความชื้นได้ง่ายมากต้องกดต่ำลงมาเหลือประมาณสัก10 กว่าเลยอย่างชั้นนี้นะครับถ้าเทียบกับชั้นล่างเนี่ยจะเห็นว่าอุณหภูมิมันต่างกันเนาะเพราะจริงๆเรามีตัวคอนโทรลในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นคนละตัวกันแยกกันฉะนั้นในเรื่องของความรู้สึกอุณหภูมิที่เมื่อกี้ลงไปสัมผัสข้างล่างเฮ้ยจะเย็นกว่าถ้ามากับข้างบนเนี่ยมันจะอุ่นกว่า1ชั้นมี1เครื่องแยกกันไปเลยอย่างนี้เหรอครับแยกกันเลยแต่ละห้องบนนี้ก็สามารถปรับให้มันแยกกันด้วยได้ใช่ไหมครับเรามีระบบคอมพิวเตอร์เขาเรียกว่าระบบ DAS ที่ว่าเป็นตัวสมองกลในการที่ว่าควบคุมอุณหภูมิความชื้นรวมถึงความดันอากาศในการที่ว่าผลิตยาเพราะว่าในแต่ละห้องเนี่ยครับมันจะมีความดันอากาศที่แตกต่างกันเพราะว่ามันจะมีห้องสะอาดกว่าสะอาดที่สุดซึ่งห้องที่สะอาดที่สุดเนี่ยต้องมีแรงดันสูงสุดเป็น positive pressure เพื่อมันโฟลว์จากสะอาดที่สุดไปที่สะอาดน้อยลงมาเวลาเราเปิดประตูจากห้องที่สะอาดน้อยกว่าเนี่ยฝุ่นมันจะต้องไม่เข้าไปตรงนู้นเข้าใจซึ่งไอแรงดันนั่นก็ดูได้จากเกจตัวนี้ใช่ครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีในเรื่องของผนังสังเกตเนี่ยผนังที่เรามาบุกทำเนี่ยก็จะเป็นผนังเขาเรียกว่าผนังไอโซวอลแต่นี่ก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมเหมือนกันแต่ชุบสีแต่ว่าข้างในมันจะมีอยู่2ชั้นมันมีชั้นอลูมิเนียมแล้วก็ตรงกลางก็จะมีฉนวนกันความร้อนเพราะเราทำระบบอากาศตรงนี้คอนโทรลอุณหภูมิให้ดีมากๆแต่ถ้าเกิดเราไม่มีฉนวนกันความร้อนอากาศมันก็จะแบบควบคุมไม่ได้มันก็จะไหลออกตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้ด้วยแล้วก็ในส่วนของเนี่ยฮะงานเก็บบัวต่างๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นแบบมนๆถ้าเทียบกับ GMP สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบผนังมาแล้วก็แค่ชนกันเฉยๆชนกับพื้นเนี่ยมันก็จะมีร่องมีมุมที่เวลาแม่บ้านมาทำความสะอาดก็จะแบบเข้าไม่ถึงแล้วมันก็สะสมฝุ่นก็เลยทำความสะอาดยากฉะนั้นในตรงนี้มันก็จะเป็นในส่วนอีกอันหนึ่งที่จำเป็นในส่วนของการผลิตของ PICS GMP ด้วยดีเลยครับเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ชอบเล่นลูกแก้วบนรางอะไรแบบนี้เนาะเราก็ถ่ายลูกแก้วกันใช่ดีน้ำมันเปล่าอะไรวะเนี่ยไปดูคิดว่าไปดูมาหลายขั้นตอนแล้วแต่พอมาดูสินค้าที่จริงๆมีเยอะกว่าที่เราได้ไปดูมาผลิตได้เยอะมากเลยครับใช่ไหมใช่ครับเพราะว่า T-Man Pharmaceutical จำกัดมหาชนของเราเนี่ยก็คือมี2โรงงานก็คือในส่วนของ T-Man Pharma ที่อยู่พระราม2ก็เป็นโรงผลิตยาแล้วก็มาที่โรงนี้อยู่ที่ลำลูกกาปทุมธานีก็มีสินค้าเกี่ยวกับเฮลท์แคร์หลากหลายเลยอย่างที่เห็นหมดทั้งหมดเนี่ยเวลาผู้แทนผมไปขายร้านขายยาเนี่ยโหแทบจะเปิดไพลิสต์กันหลายหน้ามากๆจริงๆผมยืนตรงนี้ผมว่าก็ครึ่งหนึ่งของร้านคลินิกที่ผมเข้าไปแล้วที่ผมไปซื้อของก็ประมาณครึ่งนึงละเนาะทั้งที่เป็นของแบรนด์ของทางนี้เองแล้วก็เป็นของอะไรเฮียของไม่ดีนี่ต้องมีชิมก็สินค้าของเรานะครับก็เหมือนแบบเนี้ยลองสังเกตดีๆมันไปแทรกซึมอยู่ในผู้บริโภคตั้งแต่วัยแรกเกิดวัยทำงานผู้สูงอายุเข้าไปอยู่ในทุกช่วงชีวิตของทุกคนเลยเราพยายามทำดีไซน์สินค้ามาเพื่อตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่หลากหลายแล้วก็ไม่ใช่สินค้าที่เป็นยาแผนปัจจุบันอย่างเดียวที่รักษาโรคแต่เรามีสินค้ากลุ่มเฮลท์แคร์ที่ใช้ในการป้องกันโรคได้ด้วยเราดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะครับซึ่งก็จะมีโดสเซจฟอร์มที่หลากหลายนะครับในส่วนที่เห็นซึ่งเมื่อกี้พาเข้าไปดูข้างในอาจจะพูดได้ไม่หมดก็จะมีเนี่ยครับทั้งแบบน้ำแบบครีมแบบสเปรย์นะครับแล้วก็เจลลี่ด้วยอย่างที่คุณหมอบอกจริงนะที่บอกว่าครอบคลุมตั้งแต่เด็กจนแบบโตจนเป็นแก่แม้กระทั่งคุณตายแล้วอันนี้ก็จะเป็นโกรธที่ใส่ศพกระดูกของคุณลอยน้ำทำไปเล่นมาถ้าลูกหลานผมจะบอกเลยไม่ต้องไปใส่แบบเบญจรงค์อะไรเนี่ยใส่จะดีแต่คุณรู้ไหมทำไมคนอื่นทำเป็นจะลงวิตามินซีตกกับลูกโกรธคุณปู่มันก็ไม่ได้ไงเราจะได้สัมผัสกับลูกหลานแล้วใกล้ชิดก็จริงๆในส่วนของสินค้าของเราในส่วนของฝั่งเฮลท์แคร์เราพยายามจะสร้างคุณค่าของสินค้าที่มาจากธรรมชาติด้วยคอนเซ็ปต์ Nature Ceutical เราเอา Nature บวกกับ Pharmaceutical ใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นคำว่า Nature Ceutical เราเอาเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงในการผลิตยาแผนปัจจุบันมาเพิ่มคุณค่าให้กับสารจากธรรมชาติซึ่งก็จะเห็นว่าที่เราทำก็คือเป็นพวกสารสกัดสมุนไพรซึ่งก็จะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการรักษาเทียบเคียงกับยาแผนปัจจุบันได้เลยอันนี้ก็คือตอบโจทย์สมุนไพรในเรื่องของ efficacy ประสิทธิภาพในการรักษาแล้วก็ยังตอบโจทย์ได้อีก2เรื่องก็คือในเรื่องของ safety ของตัวสมุนไพรซึ่งบางทีสมุนไพรที่เราได้รับมาเนี่ยครับมันก็จะมีในเรื่องของยาฆ่าแมลงปลอมปนเข้ามาหรือตัวโลหะหนักที่มันปลอมปนอยู่ในดินหรือแหล่งน้ำที่ปลูกสมุนไพรซึ่งเราก็จะมีการสกรีนพวกนี้ออกไปโดยการใช้เทคนิคในเรื่องของการ QC วิเคราะห์คุณภาพก็จะมีเครื่องในการที่ว่าตรวจจับร
รวมถึงการปลูกแบบออร์แกนิกเราก็คือจะป้องกันในเรื่องของพวกนี้เราก็เลยปลูกเองเลยด้วยวิธีการออร์แกนิกแล้วก็เอาไอ้ตัวกากสมุนไพรเนี่ยเอามาเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยในการที่ว่าไปปลูกให้มันโตขึ้นมาใหม่แล้วก็สุดท้ายในเรื่องตอบโจทย์ของ quality สมุนไพรเนี่ยจริงๆมันปลอดภัยกว่าเคมีก็จริงแต่ว่ามันมีในเรื่องของแลกมากับการที่ว่าสินค้ามันอาจจะความคงตัวน้อยกว่าถ้าเทียบกับเคมีเราก็เลยใช้วิธีเทคนิคทางเภสัชกรรมในการเพิ่มความคงตัวของตัวสารที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยมาใช้ก็เป็นเทคนิคที่เราทำขึ้นมาก็สุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากในเรื่องของการรักษาโรคอย่างเดียวแต่มาจากเรื่องของการที่จะต้องป้องกันโรคด้วยซึ่ง T-Man Pharmaceutical ของเรานะครับมีสินค้าที่ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาแผนปัจจุบันรักษาและก็สินค้าเฮลท์แคร์ในการป้องกันโรคดูแลสุขภาพแบบครบองค์รวมโพล่าเนี่ยคือโพล่าสเปรย์ใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้เป็นซีรีส์ที่ต่อมาจากโพล่าสเปรย์ฝากที่แมนหน่อยดีกว่านะครับเผื่อคนสนใจที่อยากจะมาทั้งคนอยากจะมาเป็นรับไปขายหรืออยากมาผลิตเป็น OEM โอเคจริงๆในโรงงานแห่งนี้นะครับก็เป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าเกี่ยวกับเฮลท์แคร์นวัตกรรมทางเฮลท์แคร์เรามีการวิจัยร่วมกับนักวิจัยเก่งๆที่สังกัดอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำกว่า10แห่งทั่วประเทศมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเรามีสินค้านวัตกรรมออกใหม่มาเรื่อยๆเพราะเรามีการเป็นพาร์ทเนอร์กับกลุ่มที่เป็นนักวิจัยที่อยู่ในมหาวิทยาลัยตรงนี้มันก็เป็นที่มาว่าเราอยากจะเลเวลเลสิ่งที่มีรีซอสตรงนี้มาเพื่อสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับองค์กรเราก็เลยตั้งหน่วยงานที่เรียกว่า OEM ODM ขึ้นมาก็รับจ้างผลิตสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะทำนวัตกรรมสินค้าอะไรใหม่ๆเพราะเราก็มีโน้ตฮาวมีตัวนวัตกรรมที่ทำความร่วมมือไว้เราก็อยากจะเอานำเสนอตัวนี้เป็นคอนเซ็ปต์สินค้าไอเดียใหม่ให้กับคนที่สนใจมาว่าจ้างเราผลิต OEM และ ODM OEM ก็คือเหมือนแบบเป็นใช้สูตรของเขาที่มีแต่ถ้า ODM คือคุณอยากจะได้คอนเซ็ปต์เฉยๆแต่ไม่รู้จะทำไงคุณบอกความต้องการมาเราดีไซน์ให้อันนี้คือ ODM และไม่ใช่แค่นั้นถ้าเกิดคุณอยากจะได้ผลิตภัณฑ์คุณไม่มีทีมขายด้วยเรามีบริการในเรื่องของการ distribution ให้ด้วยจากช่องทางจัดจำหน่ายที่เรามีตอนนี้เรามีทีมขายทั่วประเทศอยู่120คนผู้แทนยานะครับขายกับลูกค้าที่เป็นร้านขายยาลูกค้าโมเดิร์นเทรดแล้วก็คลินิกโรงพยาบาลเรามี10,000 กว่าแห่งที่เป็นลูกค้าเราอยู่เราก็อยากจะ utilize resource ตรงนี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเราก็เลยเปิดโมเดลตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยก็ทีแมนก็ย่อมาจาก TikTok แมนนี่เป็นร้านเปิดร้านขายช่วงนี้ขายดีมาเคยเต้นด้วยไม่ใช่หยอกเล่นนี่คือพี่พลด้วยนะสวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกแล้วพอถ้าใครสนใจมาติดต่อมาคุยทางทีมแมนได้นะครับดีวันนี้มาแล้วสนุกมากแป๊บนึงมาดูงานไม่ได้มาชิมกินจังเลยเราเนี่ยว่าแต่สบู่นี่อร่อยไหมครับไม่ได้เดียวทูอินวันเหรอบีบก็บีบกินตลอดเดียวกันเลยก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณมากๆวันนี้ขอบคุณมากโรงงานให้นะครับขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยเราได้ความรู้เยอะจริงสับเยอะ ODM OEM เนาะอย่าง Nature Nutrition ก็ไม่เคยได้ยินฟังน่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่นี่เลยใช่ไหมเพราะตอนฟังครั้งแรกก็เข้าใจว่าแบบเป็นคำกลางเป็นคำเขาเรียกว่าทำคลอดถ่าทำธรรมชาติ Nature สูติคันทำคลอดธรรมชาติไม่ใช่นี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวซีรีส์ Populis ของเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับผมเก็บให้พี่ชายครับผมดูแลพี่ชายอยู่แล้วมีตัวสเปรย์มีตัวเม็ดอมที่เป็นคอนเซปต์ใหม่ที่ยังไม่มีที่ไหนในเมืองไทยด้วยนะคือมันจะเป็น Populis ที่เป็นแบบเม็ดเคี้ยวอร่อยมากผมกินจนแบบว่าเพลินดีเดี๋ยวกลับไปลองขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับผมยินดีครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับที่มา